สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ภาคการศึกษาใหม่นะครับแล้วก็พบกับรายการภาษาอังกฤษโทอีกเช่นเคยนะครับรายการเชิงวิชาการที่ให้คำแนะนำแล้วก็เตรียมความพร้อมท่านผู้ชมที่มีความจำเป็นจะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการประกอบอาชีพหรือในเบื้องต้นนั้นก็ต้องการคะแนนโทอีกเพื่อประกอบการสมัครงานนะครับรายการนี้ก็ดำเนินรายการโดยผมวรพงษ์คุณเดชอมรจากสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะครับ So hello everyone and welcome back to school and in this new semester we are presenting you the preparation for TOEIC as we have done in the previous semester and some of you may get familiar with me but anyway I am Warapong Kundet Amon from the Faculty of Business Administration Rajamongkol University of Technology กรุงเทพ So our program is broadcasting on Dltv 15 and you also have another choice to watch us on True Vision channel 200. So in this semester we are doing something different. We not only giving you advice on the test format but we also provide a knowledge about vocabulary since there were lots of suggestions sent in telling us to focus on preparation for vocabulary frequently used in the TOEIC test. Our program today will be our episode today is going to focus on listening comprehension and then next week we are going to talk about vocabulary. But anyway, before we are getting into our main focus, we should have we should do some suggestion on the introduction to the TOEIC. ครับท่านผู้ชมก็ในภาคการศึกษานี้เนี่ยนะครับเราก็จะนำเสนอบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากที่ท่านผู้ชมคุ้นเคยในภาคการศึกษาก่อนๆนั้นอย่างไรก็ดีทีมงานก็ได้ที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นอยู่บนจอนี้ก็คงจะเป็นภาพลักษณ์ใหม่ที่สดใสนะครับแล้วก็เป็นความพยายามของทีมงานก็ขอบพระคุณมากแล้วก็คงทำให้ท่านผู้ชมได้ชมรายการอย่างมีสีสันมากขึ้นนะครับก่อนในภาคการศึกษานี้นอกจากเราจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับโครงสร้างของข้อสอบซึ่งเราก็เคยแนะนำแล้วก็มาในภาคการศึกษาก่อนๆแล้วอย่างที่เมื่อครู่ได้พูดไปในภาษาอังกฤษนะครับในภาคการศึกษานี้เราก็จะให้คำแนะนำในเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัวแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับการใช้คำศัพท์แล้วก็การพัฒนาความทักษะในเรื่องของคำศัพท์นะครับเพราะว่ามีคำแนะนำติชมเข้ามามากแล้วก็ขอให้เราได้แนะนำในเรื่องของคำศัพท์ที่ใช้บ่อยๆในข้อสอบโทอีกนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับรายการในวันนี้เป็นตอนแรกเราก็นำเสนอในเรื่องของ Listening Comprehension ก่อนเพราะว่าเป็นข้อสอบตอนแรกนะครับก่อนที่เราจะไปถึงในประเด็นของข้อสอบก็ขออนุญาตแนะนำสำหรับท่านผู้ชมที่มาชมใหม่เนี่ยนะครับหรือว่านักศึกษาบางท่านที่ยังไม่คุ้นเคยกับโทอีกหรือความสำคัญของโทอีกก็ขออนุญาตแนะนำในเรื่องของโครงสร้างข้อสอบแล้วก็การเตรียมความพร้อมในระยะแรกๆก่อนนะครับครับเราก็มาดูกันนะครับว่าข้อสอบโทอีกและความสำคัญของโทอีกนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
อย่างไรก็ดีวัตถุประสงค์ของรายการของเราวันนี้นะครับก็คือจะช่วยให้ท่านได้รู้จักกับข้อสอบวัดมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษต่างๆแล้วก็ความสำคัญได้รู้จักความสำคัญของข้อสอบTOEICนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งจะรู้จักว่าTOEICนี้มันหรือว่ามีความจำเป็นกำลังจะสมัครงานแล้วก็พบว่าเขาต้องการคะแนนTOEICนะครับจะได้ทราบว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักของเราเลยทีเดียวก็คือเตรียมตัวท่านผู้ชมเพื่อให้พร้อมที่จะเข้าสอบวัดความรู้ภาษาอังกฤษผ่านความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษกับข้อสอบ TOEIC นะครับ Then before we are getting into our main focus today, we have to let you know about the objectives of the program today. We are going to help you recognize the different types of English proficiency test. And of course, some of you may just get to know TOEIC for the first time. For example, if you are planning or to apply or you are applying some job you are looking for some job advertisement or classified ads, you may encounter the word TOEIC and you may wonder what is it and how important is it. And how important it is. So we are going to help you to get to know the TOEIC and its importance. And of course, our main objective is to prepare you, the viewers, to be ready to take the TOEIC test. So there are many different types of English proficiency tests which can be classified into two main types. Which can be classified according to the national and international test ครับข้อสอบวัดมาตรฐานความรู้ภาษาอังกฤษนั้นก็อาจจะแยกแยะได้เป็น2ประเภทหลักๆนั้นก็คือว่าเป็นข้อสอบวัดมาตรฐานที่ใช้กันอยู่ในประเทศ national test นะครับแล้วข้อสอบบางอันที่เป็นที่นิยมนั้นก็คือข้อสอบวัดมาตรฐานภาษาอังกฤษที่เป็นที่ยอมรับอย่างสากลก็คือ international test นะครับแบบนั้นในส่วนของข้อสอบที่เป็นที่ยอมรับกันในประเทศโดยส่วนใหญ่นั้นก็จะดำเนินการโดยมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงอยู่ในประเทศนะครับแล้วก็ตั้งชื่อกันหลากหลายเป็นชื่อย่อๆโดยส่วนใหญ่เช่น CU Test บ้างนะครับ RU Test บ้างนะครับแล้วก็TU Gate บ้างนะครับข้อสอบพวกนี้เนี่ยนะฮะมหาวิทยาลัยมักนำมาใช้เพื่อวัดประเมินความสามารถในของผู้เข้าสอบเพื่อวัดว่าพร้อมจะศึกษาในระดับสูงขึ้นไปที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อการสอนนะหรือไม่นะครับแบบนั้นเพราะว่าก็จะได้ทราบว่าผู้จะเข้ามาศึกษาต่อนั้นมีความพร้อมมีความรู้ภาษาอังกฤษเพียงพอที่จะฟังคำบรรยายนะครับ Most of our national tests in Thailand are organized by some major universities and they are called differently and these tests are usually for academic purposes which means that they test the knowledge of the examinees that whether they are able to get into classes which has a means of which uses English as a means of instruction and they are called differently. For example, CU TEP, RU test and TU GET. But anyway, most examiners like to take an international test and some popular international tests are the following, which are TOEFL, IELTS. And these two types of tests, usually people might get familiar that they are for
academic purposes, but anyway they have different types of tests which is for communicative purposes. But the one test that is very popular for the communication purpose or communicative purpose is called TOEIC, and this one is used widely and is what we are going to discuss in detail during the whole program ครับส่วนข้อสอบประเภทที่เป็นinternational test หรือว่าเป็นข้อสอบที่เป็นที่ยอมรับโดยสากลนั้นที่เป็นที่รู้จักก็มักจะได้แก่ข้อสอบ TOEFL และข้อสอบ IELTS นะครับข้อสอบ2ประเภทนี้นะครับก็มักจะเป็นข้อสอบที่ใช้วัดความรู้ความสามารถภาษาอังกฤษทางเชิงวิชาการนะครับส่วนข้อสอบ TOEIC นั้นก็อย่างไรก็ดีข้อสอบ TOEFL และ IELTS ก็มีข้อสอบอีกประเภทในอีกอย่างหนึ่งที่ใช้วัดความสามารถในการสื่อสารอย่างไรก็ดีนะครับเมื่อคนส่วนใหญ่ต้องวัดความรู้ความสามารถภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในการประกอบอาชีพเรามักจะนึกถึง TOEIC ดังที่หน่วยงานหลายๆส่วนใหญ่นั้นมักจะระบุในประกาศรับสมัครงานว่าเมื่อมาสมัครงานต้องมีคะแนนของข้อสอบ TOEIC นะครับแบบนั้นและก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นวัตถุประสงค์หลักอย่างหนึ่งของรายการที่จะแนะนำข้อสอบประเภทนี้หรือ TOEIC นั่นเองนะครับดังนั้นเราก็ควรจะทราบว่า TOEIC คืออะไรนะครับ TOEIC เป็นคำย่อๆนะครับย่อมาจากตัว T ก็ย่อมาจากคำว่า test นะครับแล้วก็ O ก็คือ of ส่วน E นั้นก็คือ English ส่วนบุพบท for นั้นก็ละเอาไว้นะครับส่วน I นั้นก็คือคำว่า international และสุดท้ายก็คือ communication นะครับแบบนั้นเพราะฉะนั้นในความหมายของ TOEIC ก็คือ Test of English for International Communication ก็หมายความว่าการสอบภาษาอังกฤษเพื่อวัดความสามารถหรือว่าเพื่อวัตถุประสงค์ในการสื่อสารในระดับนานาชาตินะครับหรือในระดับสากลนั่นเองนะครับ So this is the meaning of TOEIC. TOEIC is an acronym or an abbreviation from the following word: Test of English for International Communication. That's why we told you before that this is a test which is very popular when people think of testing their knowledge or their proficiencies of English for communication purpose. And most organizations require you to have a TOEIC score when you are submitting your application. You may realize that how important it is นะครับท่านผู้ชมก็คงอาจจะได้เห็นทราบคร่าวๆแล้วว่ามันสำคัญอย่างไรนะครับความสำคัญก็ของ TOEIC ก็คือว่าเมื่อเราต้องการทำงานในหน่วยงานที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษหรือหน่วยงานที่ต้องติดต่อกับหน่วยงานอื่นๆโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อเราก็มักจะต้องมีความสามารถที่จะใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารได้หน่วยงานต่างๆจึงมักกำหนดให้ผู้สมัครนั้นนำคะแนน TOEIC มายื่นด้วยนะครับเช่นหน่วยงาน SAS ซึ่งเป็นหน่วยงานสายการบินอันหนึ่งรับสมัครเลขานุการนะครับก็ระบุวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุประสงค์เกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวนะครับวัตถุประสงค์ทางความรู้นะครับและที่สำคัญก็มักจะระบุว่าต้องมีความสามารถภาษาอังกฤษด้วยแต่ว่าเราจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าเรามีความสามารถภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นหน่วยงานจึงบอกว่าท่านต้องนำคะแนน TOEIC มายื่นด้วยเช่นบริษัทนี้ขอคะแนน TOEIC สูงมากนะครับถึง800คะแนนเพื่อสมัครงานในตำแหน่งเลขานุการนะครับ
So you may notice on screen that this organization requires a very high TOEIC score. Besides your personal qualification or educational qualification, the organization that have to deal with international organization in English always require you to have a good command of English. But how can you prove that? So they require you to submit a TOEIC score. For example, this one require you to have at least a minimum TOEIC score at 800 to apply for the secretary's job. So now you notice how important TOEIC is. ครับท่านก็คงจะเห็นว่าความสำคัญของ TOEIC. So we get you another example for another area which is called KLM. Now in this position it is an aircraft maintenance engineer. So these are basic requirements. So besides other basic requirements, they require you to have excellent command of English. So you have to submit the TOEIC score and you should have a minimum of 500 points. แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหน่วยงานแล้วก็เป็นตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งคือเป็นตำแหน่งวิศวกรนะครับวิศวกรเครื่องบินเนี่ยนะครับบำรุงรักษาเครื่องบินเนี่ยนะครับนอกจากว่าคุณสมบัติอื่นๆแล้วก็อย่างระบุให้ผู้สมัครมีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีท่านี้ก็ให้ไปสอบคะแนนโทอีกมาที่500แต้มนะครับหรือ500คะแนนนะครับ This is another job which is maybe in a lower level than the previous one. This is aircraft mechanic. So besides other qualification, for example, this one, applicants might hold a civil aviation training diploma. This is an educational requirement. นะครับนี่เป็นคุณสมบัติทางด้านการศึกษาว่าต้องมีประกาศนียบัตรเกี่ยวกับผ่านการฝึกอบรมเรื่องการบินมาแล้วนะครับแบบนั้นและอันนี้เป็นความสามารถในเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ and this one is a requirement for English proficiencies and this one is working in the lower level than previous one so they require you a lower score at 400 while engineers should have a 500 points of TOEIC score ครับอันนี้ก็เป็นตำแหน่งงานที่อยู่ในระดับล่างลงมาจากตำแหน่งวิศวกรเครื่องกลเมื่อครู่นะครับอันนี้ก็เป็นช่างนะก็ให้คะแนนโทอีกที่ลดหลั่นต่ำลงมาอยู่ที่400คะแนนนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นว่าไม่ว่าเราจะทำงานอยู่ในระดับใดนะแต่ถ้าในงานนั้นมีความจำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นพนักงานต้อนรับพนักงานสำนักงานหรือพนักงานช่างกลโรงงานเราก็ต้องมีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษและต้องพิสูจน์ได้เพราะฉะนั้นโทอีกก็เป็นคะแนนที่พิสูจน์ว่าเรามีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษและเหมาะสมที่จะเข้าทำงานในหน่วยงานนั้นนะครับ So you may see that whether you work in an office or you work in a plant, if that organization have to deal with other internationally, they require you to have a good command of English, and TOEIC is a proof that you are able to communicate in English. So at this point, you must have realized that it is very important. So then we go to the conclusion who requires TOEIC score. So you may work for an airliner. You may like to work in financial institution or in a petrochemical industry.
you need TOEIC นะครับนั้นไม่ว่านักศึกษาหรือท่านผู้ชมจะต้องทำงานอยู่ในหน่วยงานประเภทใดเนี่ยนะครับเราก็ต้องการTOEICไม่ว่าจะต้องการทำงานอยู่ในสายการบินอยู่ในสถาบันการเงินหรือในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีต่างๆท่านก็ต้องมีTOEICเพื่อใช้สมัครงานนะครับเป็นช่างกลโรงงานนะครับแบบนี้อันนี้แน่นอนนะครับเป็นต้องการทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมบริการท่องเที่ยวและบริการ so another two more example if you are planning to work in a tourism and hospitality industry this you need TOEIC exactly as well as those of you who would like to work as a mechanic in the mechanical or engineering industry you need TOEIC score so to make it clear who need TOEIC or who requires TOEIC so all these people require TOEIC to work in an international organization ครับดังนั้นคนเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ต้องการคะแนนTOEICทั้งนั้นนะครับนั้นไม่ว่าท่านจะอยู่ณวงการอุตสาหกรรมใดๆหรือหน่วยงานใดๆถ้าหากว่าเป็นหน่วยงานสากลแล้วท่านก็ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อความก้าวหน้าในอนาคตนะครับ so for your advancement in your career you should be well preparedแล้วเราก็มาดูว่าTOEICเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนั้นTOEICก็เป็นข้อสอบที่ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับซึ่งประกอบด้วยข้อสอบ200 ข้อ so what does TOEIC look like TOEIC is a 2.5-hour test which consists of 200 items which can be divided into 2 parts which are listening comprehension test and reading comprehension test each consists of 100 items ครับนั่นก็คือคำแนะนำเกี่ยวกับโครงสร้างของข้อสอบซึ่งเราจะนั่งทำข้อสอบอยู่ราว2 ชั่วโมงครึ่งซึ่งประกอบด้วยข้อสอบ200 ข้อแบ่งเป็น2 ตอนหลักๆคือ listening comprehension test เป็นตอนทดสอบทักษะการฟังมีจำนวน100 ข้อและก็อีก100 ข้ออยู่ในส่วนของ reading comprehension test นะครับเป็นการทดสอบทักษะความสามารถในการอ่าน But our main objective today is focusing on listening comprehension test so we are going to give you some ideas about the listening comprehension test สำหรับวันนี้รายการของเรามีวัตถุประสงค์ที่แนะนำเกี่ยวกับ listening comprehension test หรือว่าทักษะการฟังเพราะฉะนั้นเราก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการสอบวัดทักษะความสามารถด้านการฟังของเรานะครับข้อสอบทดสอบทักษะการฟังหรือ listening comprehension นั้นประกอบด้วยข้อสอบย่อยๆทั้งหมด4 ตอนซึ่งมีทั้งหมด100 ข้อดังที่ได้แจ้งไว้ก่อนหน้านั้นนะครับแบบนั้นในจำนวน100 ข้อนั้นแบ่งเป็น4 ตอนย่อยๆในตอนที่1เรียกว่า photographs มีจำนวนทั้งสิ้น10 ข้อนั่นก็คือข้อ1 ถึง 10เมื่อหมดข้อสอบข้อที่10ท่านผู้ชมจะเข้าสู่ข้อสอบข้อที่11ข้อสอบข้อที่11ถึงข้อที่30เป็นข้อสอบตอนที่2ลักษณะของข้อสอบก็จะไม่เหมือนกันซึ่งเดี๋ยวเราจะนำเสนอในรายละเอียดของข้อสอบต่อไปนะครับในตอนนี้มีทั้งสิ้น30 ข้อมีชื่อตอนว่า questions and responses นะครับนำตามชื่อนั้นก็ให้แนวคิดไว้แล้วว่าเป็นคำถามแล้วก็คำตอบเมื่อหมดจากข้อสอบตอนที่2ท่านผู้ชมจะผู้เข้าสอบ
จะต้องทำข้อสอบตอนถัดไปซึ่งมีชื่อตอนว่า conversations มีทั้งสิ้น30ข้อนั่นก็หมายความว่าข้อสอบข้อที่31ถึงข้อสอบข้อที่70เป็นข้อสอบตอนที่3และก็เป็นข้อสอบตอนที่ชื่อว่า conversation หรือบทสนทนาและมาถึงตอนนี้ก็ขอแนะนำในรายละเอียดว่าในตอนนี้ผู้เข้าสอบจะมีโอกาสได้ฟังบทสนทนาครั้งละ1บทเป็นบทสนทนาสั้นๆในท้ายบทสนทนาจะมีคำถามถามให้ตอบคำถามซึ่งอ้างอิงจากบทสนทนาละ3ข้อดังนั้นผู้เข้าสอบจะฟังบทสนทนาทั้งสิ้น10บทสนทนาตอบข้อสอบ30ข้อนั่นหมายความว่าทำข้อสอบตั้งแต่ข้อที่31ถึงข้อที่70ส่วนข้อสอบข้อที่71ถึง100เป็นข้อสอบตอนสุดท้ายของทดสอบทักษะการฟังมีชื่อตอนว่า short talks ครับชื่อก็บอกว่าเป็นบทพูดสั้นๆนะครับจำนวนทั้งสิ้น30ข้อเพราะฉะนั้นในตอนนี้ผู้ข้อสอบจะมีโอกาสได้ฟังบทพูดซึ่งเป็นการพูดของคนคนเดียวพูดบรรยายอะไรต่างๆโฆษณาบ้างหรือสถานการณ์อื่นๆบ้างจำนวนทั้งสิ้นบท10บทพูดนะครับในแต่ละในท้ายเรื่องของแต่ละเรื่องนะครับก็จะมีคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่ได้ฟังไป3คำถามหรือ3ข้อรวมทั้งสิ้นก็เป็นข้อสอบทั้ง4ตอน100ข้อนะครับ So you have seen on screen that they are all together 4 part in this listening comprehension test. In these 100 items, they are divided into 4 different parts. Part 1 is called photographs. And there are altogether 10 items. You are going to see the detail in each part later after this. So once you finish item number 10, you are going into part 2, which is called questions and responses. And there are altogether 30 items. So between item 31 and between item 11 and 30, there are items in part 2. And then after you finish part 2, you are doing part 3, which is called conversation. There are altogether 30 items in this part. In this part, you will have a chance to listen to 10 conversations. You are going to listen to each once. After each conversation, you have to answer 3 questions which are printed in your textbook. So there are 3 questions asked after each conversation. So in this part, the items are between item number 31 and 70. Once you finish this part, you are getting into part 4, which is called short talks. And there are altogether 30 items. In this part of the test, you will have a chance to listen to 10 talks. You will listen to each talk once. After each talk, you have to answer 3 questions based on what you have just listened. So these are 4 different parts of the test in the section, in the listening comprehension section. So let's get into detail in part 1, which is called photographs. In this part of the test, there are altogether 10 items. You are going to see a photograph for each item. ใน
งั้นเราก็มาดูนะครับในรายละเอียดของแต่ละตอนในตอนแรกชื่อว่า photograph หรือว่ารูปภาพนะครับเราจะมีโอกาสได้ดูรูปภาพข้อละ1รูปภาพนะครับนี่ก็คือคำแนะนำนะครับว่า so this is the format of the part which is called photograph. For each item there is a photograph in your textbook, printed in your textbook, and there are 4 sentences which you will hear on the tape. But anyway, the sentences are not written out, so it's called listening comprehension test. So you must listen very, very carefully.เพราะฉะนั้นในแต่ละรูปภาพนั้นก็ระหว่างนั้นท่านก็จะได้ยินเสียงพูดนะครับประโยค4ประโยคนะในประโยค4ประโยคนี้ก็จะไม่ได้พิมพ์ไว้ในข้อสอบนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นการทดสอบทักษะการฟังของผู้เข้าสอบนะเพราะฉะนั้นผู้เข้าสอบก็จะต้องตั้งใจแล้วก็ฟังเป็นอย่างดีแล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องครับเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ So I'm going to show you some example and also the listening, these sentences spoken on the tape. Part 1. Directions. For each question in this part, you will hear 4 statements about a picture in your test book. When you hear the statements, you must select the one statement that best describes what you see in the picture. Then find the number of the question on your answer sheet and mark your answer. The statements will not be printed in your test book and will be spoken only one time. Look at the example item below. Now listen to the 4 statements. A. They're leaving the room. B. They're turning on the machine. C. They're standing near the table. D. They're reading the newspaper. Statement C. They're standing near the table. Is the best description of the picture. So you should select answer C and mark it on your answer sheet. Now part 1 will begin. So this is the example. You see a picture marked item number 1, 2, 3, and so on. And each picture or each photograph, you are going to hear 4 different sentences spoken on the tape. You have to decide which sentence best describes the picture. นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าในตอนนี้ซึ่งมีชื่อตอนว่า photographs ท่านก็จะได้เห็นภาพแล้วก็กำหนดข้อไว้ว่าข้อ1 2 3 4ไปจนถึง10เนี่ยนะครับในแต่ละภาพท่านก็จะได้ยินเสียงพูดประโยค A B C และ D ท่านจะต้องเลือกประโยคใดประโยคหนึ่งซึ่งอธิบายรูปภาพได้เป็นอย่างดีเช่นในประโยคนี้ก็เป็นประโยค 4 They are standing near the table is the best answer so you see 3 people standing near the table so that's part 1 you are going to do this for 10 items numbered 1 to 10 so next we are getting into part 2 which is from item 11 to 30 and this part is called questions and responses and what is it like ในตอนนี้ก็จะมีชื่อว่า questions and responses มี30ข้อนะครับแล้วก็มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง what's it like ก็มาดูโครงสร้างกันนะครับในตอนนี้ท่านผู้เข้าสอบจะไม่มีอะไรให้ดูในกระดาษคำตอบเพราะว่าในตอนนี้จะมีคำถามที่พูดอยู่ในเทปตามด้วยคำตอบแต่ในตอนนี้มีลักษณะที่ต่างไปจากตอนอื่นๆคือในตอนนี้จะมีตัวเลือกเพียง3ตัวเท่านั้นคือ A B C นะครับแบบนั้น so this part of the test is different from other part the first thing is that there's one answer choice less than other
part. So in this part there are only 3 answer choices marked A, B, C. Another difference is that this part there are no distractor or nothing to be seen or printed in your textbook. There's a question spoken on the tape followed by 3 possible responses marked A, B, and C. Your job is to decide which response or which answer matches the question. หน้าที่ของเราก็คือเลือกตัวเลือก A, B หรือ C ที่ตอบคำถามที่ได้ฟังไปได้ดีที่สุดนอกจากความแตกต่างที่บอกว่าตัวเลือกนั้นน้อยลงไปแล้วก็ไม่มีอะไรตีพิมพ์อยู่ในหนังสือในข้อสอบแล้วลักษณะของข้อสอบก็มีลักษณะที่แตกต่างไปดังนี้ก็คือทุกข้อจะพิมพ์ประโยคเหมือนกันนะครับ Another difference in this part is that every item from 11 to 30 are printed the same sentence rate. Mark your answer on your answer sheet, so your textbook will look like this. นั้นกระดาษข้อสอบของท่านผู้ข้อสอบก็จะมีหน้าตาลักษณะนี้ So let's go to the example of in this part. ก็จะมีประโยคพิมพ์แบบนี้เราก็จะได้ยิน Part 2. Directions.You will hear a question or statement and 3 responses spoken in English. They will not be printed in your textbook and will be spoken only one time. Select the best response to the question or statement and mark the letter A, B, or C on your answer sheet. For example, you will hear, Where is the meeting room? You will also hear A. To meet the new director. B.It's the first room on the right. C. Yes, at 2 o'clock. The best response to the question, Where is the meeting room? is choice B. It's the first room on the right. So B is the correct answer. You should mark answer B on your answer sheet. นั่นก็เป็นตัวอย่างนะครับคำถามว่าWhere's the meeting room คำตอบก็คือ It's the first room on the right. นั้นก็เลือกคำตอบนั้นนะครับ so you may have heard the question asked where's the meeting room so the best answer to this question is it's the first room on the right so you mark your answer sheet then so after you have finished Part 2 this part you are getting into part 3 which is called conversation. In this part of the test, there are altogether 30 items, starting from item 41 to item 70. เมื่อเราทำข้อสอบข้อที่30เสร็จแล้ว sorry it might be starting from item or Let's correct 41นะครับก็เริ่มต้นจากข้อ41นะครับถึงข้อ70นะครับซึ่งเป็นตอนที่ชื่อว่า conversation หรือบทสนทนาสั้นๆนะครับแบบนั้นผู้ข้อสอบจะมีโอกาสได้ฟังบทสนทนาซึ่งเป็นการสนทนาของคน2คนอาจจะเป็นผู้ชายพูดกับผู้ชายหรือว่าผู้ชายสุภาพบุรุษพูดกับสุภาพสตรีหรือสุภาพสตรีพูดกับสุภาพสตรีด้วยกันก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็ในกระดาษข้อสอบก็จะมีคำถามพิมพ์อยู่นะครับตีพิมพ์คำถามแล้วก็ตัวเลือก A B C อยู่ท้ายคำถาม A B C และ D อยู่ท้ายคำถามเพราะฉะนั้นเมื่อเราฟังไปเราก็จะเลือกคำตอบที่ตอบคำถามได้ตามบทสนทนานะครับ In this part you are going to hear conversation. This conversation maybe between two male
and female, or a man speaking to a man, or a woman speaking to a woman. And then in your textbook, you're going to see questions printed on your textbook, followed by 3 possible answers. So while you are listening, you have to focus on the tape or on the conversation.